ในส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทำถ้าใครสนใจผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็สามารถที่เข้าไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ